พอขึ้นมาต้นน้ำนะครับน้ำก็เริ่มมีออกสีฟ้าๆนะครับเขียวๆฟ้าๆนี่อย่างที่เห็นเลยไม่รู้ว่าทุกคนจะเห็นเหมือนช่างปอเห็นไหมนะนี่ดูน้ำนะครับใสเขียวมากนะน่าเล่นมากอารมณ์เหมือนบุรกูลที่ประเทศลาวเลยฮะนี่น้ำตื้นๆนะครับเด็กๆเล่นได้น้ำเย็นไหมครับเย็นครับ น้ำสะอาดไหมน้ำใสไหมใสมากเลยครับเขียวเลยนะวันนี้อยู่กับผมช่างปอนะฮะวันนี้ช่างปอพาน้องชื่ออะไรครับโปรแกรมครับวันนี้โปรแกรมอยู่ที่ไหนครับน้ำผุดทับลาครับไปเลยบ๊ายบายเด็กๆนะครับมันเล่นนะครับคลายร้อนนะครับนี่โอ้โหนี่คือน้ำผุดทับลาวนะครับผมดูลำธารนะครับผมพักผ่อนดื่มด่ำกับบรรยากาศครับนี่นะครับเรานอนชิดลำธารเลยนะครับนี่ครับตอนนี้ก็เป็นเวลา7 โมงเช้านะครับดูอากาศวันนี้นะครับตอนนี้อุณหภูมิก็ประมาณราวๆ20 องศาครับกำลังสบายเย็นสบายนะฮะเด็กๆนะครับอยากไปดูตาน้ำแต่เช้านะครับช่างปอและน้องนุ่นนะครับและน้องนุ่นนะครับกำลังพาไปเด็กตื่นแต่เช้านะครับอยู่กับธรรมชาติแบบนี้นี่ยินเสียงไหมครับไปก็ไปครับโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ได้ยินเสียงน้ำไหมครับแค่ได้ฟังเสียงช่างปอก็สดชื่นนะฮะหวังว่าทุกคนคงจะสดชื่นเหมือนช่างปอเนาะนี่นะครับได้ยินเสียงน้ำไหมครับแค่ได้ฟังเสียงช่างปอก็สดชื่นนะฮะหวังว่าทุกคนคงจะสดชื่นเหมือนช่างปอเนาะ